เห็นความบิดเบี้ยวความที่ไม่เป็นธรรมของศาลมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็ในคดี112ก็ยิ่งเห็นได้ชัดทั้งตำรวจทั้งศาลที่เป็นองค์กรภายใต้อำนาจคู่กรณีที่เป็นผู้เสียหายแห่งคดีอาญามาตรา12นะคะมาตรา12ถูกใช้ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเยอะเลยพี่ที่ออกมาเคลื่อนไหวคนอื่นถูกใส่กำไร EM ถูกจับกุมคุมขังถูกขังไว้ในบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะก็วันนั้นหนูไปไลฟ์สดขณะที่พี่ศิลปินที่พ่นกำแพงวัง112คิดค่าอนาคิสแล้วก็พีที่มาจากพีโพหนูไปไลฟ์เพราะว่าเขาถูกจับกุมแล้วก็แบบเห็นความรุนแรงแล้วก็ตามไปจนถึงสน.พระราชวังจนพี่เขาถูกเอาเข้าไปในห้องหนึ่งซึ่งเขาไม่ให้ใครเข้าไปเลยไม่มีทนายไม่มีผู้ไว้วางใจเข้าไปหนูก็เลยเป็นห่วงแล้วก็ไลฟ์อยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่ตรงหน้าประตูห้องนั้นแล้วอยู่เขาก็บอกว่าให้ตำรวจให้สายตรวจอะลากหนูเข้าไปด้วยเพราะว่าเหมือนแบบเขาเห็นว่าแบบเขาสงสัยแล้วมั้งว่าหนูเกี่ยวข้องเขาบอกว่าการที่หนูไลฟ์อะมันคือการที่หนูร่วมกระทำความผิดอะไรประมาณนี้ซึ่งอยู่ๆเขาก็ลากหนูเข้าไปเลยแล้วก็แบบเขาก็ได้ใช้ความรุนแรงในการที่แบบเอาของหนูไปนั่งทับหนูพยายามอุ้มหนูไปบก.เนาะบก.6อะไรนั่นแล้วก็แบบทับหนูดึงเอา iPad ที่เอาไว้ใต้เสื้อไปแล้วก็ดึงกระเป๋าไปเอาไปทุกอย่างจากนั้นเขาก็ไปค้นหมายจับซึ่งมันเป็นหมายจับที่หนูขอเลื่อนไปคือหมายจับของวันที่28 กุมภาพันธ์ 2566อะค่ะตอนนั้นอะเราไปขอเลื่อนส่งทนายไปขอเลื่อนที่15 กุมภาพันธ์แต่ว่าเขาดันออกแบบหมายจับเราโดยที่เราไม่รู้วันที่28 กุมภาพันธ์ตอนแรกหนูจะไปเสียทั้งอำนาจตำรวจไปเสียสุดๆเลยคือไม่ไปขอเลื่อนอะไรเลยแต่ว่าหนูยอมไปขอเลื่อนโดยที่เอาอนาคตการศึกษาของหนูไปยื่นให้เขาดูว่าหนูมีสอบปลายภาคม.3 นะหนูมีมอบตัวในวันที่2 เมษายนนะฉะนั้นหนูจึงขอเลื่อนโดยครบในวันเสาร์ที่9 เมษายนค่ะก็นั่นก็เป็นการจับที่ไม่ชอบทำมาเลยก็คือจับทั้งที่หนูไม่ได้ทำอะไรแล้วก็จับโดยที่ไม่มีหมายจับโดยไม่มีเหตุจำเป็นแล้วก็มีพี่ตะโกนบอกว่าหนูคือเยาวชนแล้วแต่เขาเลือกที่จะลากหนูเข้าไปค่ะในวันนั้นหนูก็เลยปฏิเสธทั้งตำรวจทั้งศาลเลยในวันที่เขาจับหนูก็ไม่ยอมให้เขาจับโดยดีโดยที่พูดว่าแบบหนูปฏิเสธไม่ยอมสอบสวนไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมือทีนี้เขาจะพาเราไปสน.สำราญราษฎร์เราก็เลยปฏิเสธแล้วก็ไม่ยอมลุกไปทีนี้เขาก็ตำรวจผู้หญิงคราวนี้ได้ตำรวจผู้หญิงเขาก็แบบมาพยายามอุ้มเราไป2 คนแต่แบบเขาก็ทำแบบไม่มีแรงเพราะว่าพี่ทนายก็อยู่ทุกคนอยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วแต่ว่าในขณะที่เขาอุ้มอ่ะเขาไม่ระวังเสื้อเรามันก็เปิดตรงหน้าอกอยู่แต่ก็มีคลิปแต่ว่าพี่ๆเขาก็เซ็นเซอร์ให้ค่ะมันก็คงเกี่ยวข้องกับคดี112แหละค่ะและหนูก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยที่แบบหนูสอบเข้าได้หนูจ่ายค่าเทอมแล้วพี่บุ้งเป็นผู้ปกครองให้เป็นผู้ปกครองตามกฎหมายแล้วแต่สุดท้ายเขากลับมาบอกว่าหนูไม่ใช่นักเรียนของเขาค่ะการแสดงออกทางการเมืองตามสิทธิเด็กมันก็สามารถที่ทำได้แล้วในระบบประชาธิปไตยมันยิ่งต้องสามารถทำได้และโรงเรียนที่เป็นสถานที่ที่ให้การศึกษาและการศึกษาก็จำเป็นต่อเด็กและเยาวชนแต่เขากลับกีดกันเด็กและเยาวชนออกจากการศึกษาเพียงเพราะเหตุผลด้านการแสดงออกทางการเมืองหรือว่ามันไม่แฟร์เลยไม่โอเคมากเลยการที่ใช้คดี112มากขึ้นเรื่อยๆมันก็คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะ112มีอัตราโทษจำคุก3-15 ปีซึ่งสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์ถือว่าเป็นอัตราคุกที่เยอะมากกับการที่ถูกลิ้นรอนอิสระภาพไปแล้วก็มันก็เป็นการก็อย่างที่บอกมันเป็นการเสรีภาพเยอะมากแล้วก็ยิ่งในระบอบที่เรียกตัวเองว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ควรจะวิจารณ์ได้ควรจะพูดถึงได้เพราะเขาสมควรที่จะเป็นคนที่พูดถึงได้ค่ะหนูว่ามันยิ่งตอกย้ำการ
ละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยค่ะกับเด็กและเยาวชนที่เขาควรแสดงความคิดเห็นได้ควรเข้าร่วมได้เพราะเยาวชนก็คือเด็กหรือเยาวชนที่ต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าเติบโตเพื่อเป็นขับเคลื่อนอนาคตข้างหน้าค่ะการจับกุมของตำรวจมันไม่ชอบทำอยู่แล้วทั้งที่ระบบกระบวนการยุติธรรมมันเป็นระบบที่สืบสวนสอบสวนได้หาหลักฐานอะไรต่างๆได้แต่เขาก็ยังเลือกขังหนูไว้ตั้ง51 วันทั้งที่เขาสามารถปล่อยได้ในส่วนของมาตรา12อ่ะมันไม่มีความเป็นกลางและไม่มีความเป็นอิสระอยู่แล้วอ่ะก็แบบเขาควรจะแสดงความเป็นกลางความเป็นอิสระหนูว่ามันต้องเปลี่ยนทั้งโครงสร้างถ้าจะเปลี่ยนที่ต้องการคือต้องการยกเลิกไม่ให้เขาบังคับใครอยากใส่ก็ใส่ใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ในแง่ด้านเศรษฐกิจสวัสดิการหรือว่าการใส่ชุดธรรมดามันเป็นชุดที่เราเป็นชุดสุภาพที่เราแบบมีในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไม่ต้องจำเป็นต้องเปลืองซื้อเพราะว่ารัฐสวัสดิการก็ไม่ได้ให้อะไรกับชุดนักเรียนมากแล้วก็ใส่ชุดธรรมดาก็สามารถเรียนได้ค่ะแล้วก็สะดวกสบายกว่าด้วยถ้ามันจะเหลื่อมล้ำชุดนักเรียนก็สามารถทำให้เหลื่อมล้ำได้สภาพชุดขนาดชุดอะไรอย่างเงี้ยนี่แล้วประเด็นที่ยังทำต่อเรื่อยๆและยังอยากผลักดันต่อมันก็มีเรื่องของอาณาจักรแฮชแท็กอาณาจักรปากขาวด้วยที่มีเด็กเสียชีวิตเนื่องจากระเบียบทรงผมมันไม่ใช่แค่กฎระเบียบที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเดียวหรือสิทธิเราอย่างเดียวแต่มันคือกฎที่ทำให้สูญเสียชีวิตแล้วมันก็ไม่ใช่รายแรกและถ้ามันยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นก็ไม่ใช่รายสุดท้ายด้วยค่ะก็เป็นสิทธิเสรีภาพตามเนื้อตัวร่างกายและตามด้วยสัญญาสิทธิเด็กแล้วมันก็ไม่ผิดทำไมเราต้องแคร์ขนาดนั้นถ้าเราไม่ผิดแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเมื่อสิทธิใครการเมืองมันเป็นเรื่องของคนตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่มันก็เป็นการเมืองละและสวัสดิการต่างๆมันก็เป็นการเมืองแล้วหรือไม่พอบอกว่าไว้โตค่อยมายุ่งพอคุณโตคุณก็บอกตั้งใจทำงานสิทำไมถึงต้องมายุ่งกับการเมืองล่ะถ้าไม่สู้ตอนนี้จะให้สู้ตอนไหนคนเราอะถ้ามันจะไม่สู้มันก็มีข้ออ้างไปเรื่อยๆแหละค่ะถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะถ้าไม่ใช่ตอนนี้สิทธิมนุษยชนทะเลาะกันไม่ได้ค่ะ